เอ็มบุษราคำเปิดภาพอดีตอวยพรวันเกิดพ่อหม่ำจกมกขอบคุณที่อดทนเพื่อครอบครัวเรียกว่าเป็นโมเมนต์ซึ้งๆในฐานะลูกคนหนึ่งสำหรับเอ็มบุษราคำวงคำเหล่าที่ออกมาเขียนข้อความอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อหม่ำจกมกเหมือนเช่นทุกๆปีและสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพย้อนอดีตเมื่อครั้งคุณพ่อเข้าวงการตลกและสู้ชีวิตตั้งแต่เมื่อครั้งยังไม่มีชื่อเสียงจนกระทั่งประสบความสำเร็จถึงปัจจุบันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่ออวยพรวันเกิดอายุครบ58ปีด้วยข้อความสุดซึ้งว่าสุขสันต์วันเกิดสุดยอดคุณพ่อปีนี้58แล้วยังหล่อเมียรักเมียหลงอยู่เลยขอให้พ่อร่างกายแข็งแรงสุขสมหวังทุกสิ่งดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อและมีวันนี้ได้พ่อให้ขอบคุณพ่อที่อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเพื่อให้ครอบครัวของเราได้มาอยู่ในจุดนี้พ่อคือผู้ชายคนแรกที่เอ็มรักและจะรักตลอดไปรักเสมอรักที่สุดรักตับนานเท่านานท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับพ่อหม่ำอย่างล้นหลาม